กลางป่าใหญ่สิงโตตัวหนึ่งนอนหลับอย่างสงบจู่ๆหนูตัวเล็กวิ่งผ่านสิงโตสะดุ้งตื่นและจับหนูไว้ทันทีหนูขอชีวิตพร้อมพูดเบาๆว่าสักวันข้าอาจช่วยท่านได้สิงโตหัวเราะแต่ก็ปล่อยหนูไปโดยไม่คิดอะไรไม่นานหลังจากนั้นสิงโตกลับติดกับดักของนายพรานเสียงร้องดังไปถึงหูหนูตัวเดิมมันรีบกลับมากัดเชือกเพื่อช่วยสิงโตเชือกขาดสิงโตเป็นอิสระและเพิ่งเข้าใจว่าผู้ที่ตัวเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้คติสอนใจอย่าดูถูกผู้อื่นผู้ที่ตัวเล็กก็มีคุณค่าวันหนึ่งในวันที่อากาศร้อนจัดอีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำด้วยความกระหายในที่สุดอีกาก็พบเหยือกน้ำใบหนึ่งแต่น้ำในเหยือกมีอยู่น้อยมากอีกาพยายามดื่มน้ำแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังดื่มไม่ถึงอีกาไม่ยอมแพ้มันหยุดคิดและมองไปรอบๆเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาอีกาบินออกไปเพื่อหาก้อนหินอีกากลับมาพร้อมก้อนหินและเอาก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำหลังจากนั้นน้ำก็เต็มเหยือกพอดีอีกาดื่มน้ำอย่างมีความสุขบรรยากาศผ่อนคลายอีกาดื่มน้ำจนหายกระหายและรู้สึกภูมิใจที่ไม่ยอมแพ้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสติปัญญาและความพยายามสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เสมออย่ายอมแพ้แม้ในวันที่ยากลำบากสุนัขตัวหนึ่งคาบชิ้นเนื้อไว้ในปากมันเดินอย่างภูมิใจไปตามทางในชนบทแสงแดดยามบ่ายส่องอุ่นทั่วสองข้างทางระหว่างทางสุนัขเดินขึ้นไปบนสะพานไม้เก่าๆที่ทอดข้ามแม่น้ำใสผิวน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับเมื่อสุนัขก้มมองลงไปในน้ำมันเห็นเงาของตัวเองแต่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่งสุนัขตัวนั้นต้องมีชิ้นเนื้อใหญ่กว่าแน่มันคิดในใจความอยากได้เริ่มครอบงำสุนัขเห่าเสียงดังใส่เงาในน้ำและอ้าปากหวังจะแย่งชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่งทันใดนั้นชิ้นเนื้อในปากก็หลุดร่วงลงไปในน้ำและจมหายไปต่อหน้าต่อตาสุนัขยืนมองผิวน้ำอย่างเศร้าใจมันเพิ่งตระหนักว่าความโลภทำให้มันสูญเสียทุกอย่างคติสอนใจเมื่อเราโลภในสิ่งที่ยังไม่ได้มาเราอาจสูญเสียสิ่งที่มีอยู่โดยไม่รู้ตัววันหนึ่งในทุ่งหญ้าแสนสดใสมดตัวน้อยกำลังขยันเก็บอาหารเพื่อเตรียมไว้สำหรับวันข้างหน้าไม่ไกลจากนั้นตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอย่างสนุกสนานตั๊กแตนอากาศดีแบบนี้ไม่เห็นต้องทำงานเลยสนุกดีกว่ามดถ้าไม่เตรียมอาหารไว้พอถึงฤดูหนาวจะลำบากนะตั๊กแตนไม่เป็นไรหรอกฤดูหนาวยังอีกนานไม่นานนักฤดูหนาวก็มาถึงอาหารหายากและอากาศหนาวเย็นตั๊กแตนหนาวจังฉันไม่มีอาหารเลยมดเข้ามาก่อนสิฉันแบ่งอาหารให้ได้ตั๊กแตนขอบคุณมากฉันจะไม่ลืมบทเรียนนี้เลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการขยันและรู้จักเตรียมตัวจะช่วยให้เราผ่านทุกฤดูกาลของชีวิตได้อย่างปลอดภัยครับเช้าวันหนึ่งในป่าแสนสงบกระต่ายตัวหนึ่งกำลังกระโดดเล่นอย่างร่าเริงส่วนเต่าก็ค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคงกระต่ายฮ่าฮ่าไม่มีใครวิ่งเร็วเท่าฉันหรอก
เต่าอย่างเธอมีทางสู้ฉันได้แน่ทั้งสองตกลงแข่งขันกันใครถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะเต่าเดินช้ามากงีบสักหน่อยก็ยังทันกระต่ายประมาทและหลับไปแต่เต่ายังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้งในที่สุดเต่าก็มาถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายฉันประมาทเกินไปนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่งเพียงอย่างเดียวกดติดตามไว้เพื่อฟังนิทานสนุกๆทุกวันครับในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีวัว3 ตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างรักใคร่และสามัคคีพวกมันคอยช่วยเหลือกันไม่ว่าสัตว์ร้ายตัวใดก็ไม่กล้าเข้าใกล้แต่ในป่าลึกใกล้ๆกันนั้นมีสิงโตตัวหนึ่งกำลังจ้องมองวัวทั้ง3ด้วยความหิวสิงโตคิดในใจถ้าพวกมันยังอยู่ด้วยกันข้าก็ไม่มีวันเอาชนะได้สิงโตพูดเสียงเบาเจ้ารู้ไหมวัวอีก2 ตัวไม่จริงใจกับเจ้าเลยพวกมันพูดถึงเจ้าในทางไม่ดีถ้าเจ้าแยกออกมาอยู่คนเดียวจะปลอดภัยกว่านะวัวทั้ง3เริ่มไม่เชื่อใจกันจากที่เคยอยู่ใกล้กันกลับค่อยๆแยกออกห่างความสามัคคีค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อวัวแยกจากกันสิงโตก็ได้โอกาสที่รอคอยมันสามารถจัดการวัวทีละตัวโดยไม่มีใครมาช่วยเหลือในที่สุดวัวทั้ง3ก็พ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะขาดความสามัคคีคติสอนใจความสามัคคีคือพลังเมื่อแตกแยกก็ย่อมอ่อนแอกาลครั้งหนึ่งลมเหนือและดวงอาทิตย์ถกเถียงกันว่าใครกันแน่ที่ทรงพลังมากกว่าทั้งสองมองเห็นชายคนหนึ่งเดินทางผ่านทุ่งหญ้าสวมเสื้อคลุมหนาแน่นป้องกันความหนาวพวกเขาตกลงกันว่าใครทำให้ชายผู้นั้นถอดเสื้อคลุมได้จะเป็นผู้ชนะลมเหนือเริ่มพัดแรงขึ้นแรงและแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งลมแรงเท่าไหร่ชายผู้นั้นก็ยิ่งกอดเสื้อคลุมแน่นขึ้นเท่านั้นจากนั้นดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงอ่อนโยนอบอุ่นและนุ่มนวลไม่นานนักชายผู้นั้นก็รู้สึกร้อนและค่อยๆถอดเสื้อคลุมออกลมเหนือยอมรับความพ่ายแพ้และเรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่ความรุนแรงแต่คือความอบอุ่นและเมตตา กาลครั้งหนึ่งมีเด็กชายยากจนคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังทุกวันเขาฝันอยากมีทรัพย์สินมากมายเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่วันหนึ่งขณะเดินผ่านทุ่งนาเด็กชายพบหม้อเก่าใบหนึ่งฝังอยู่ในดินเมื่อเขาเปิดดูก็พบว่ามันเต็มไปด้วยทองคำหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความดีใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนเด็กชายเริ่มคิดว่าถ้าหม้อหนึ่งยังมีทองมากขนาดนี้บางทีอาจมีทองซ่อนอยู่อีกมากมายความพอใจค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความโลภเด็กชายตัดสินใจทิ้งหม้อทองไว้และออกเดินทางไปค้นหาทองที่มากกว่านั้นเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้คือโชคดีที่สุดในชีวิตแล้วเมื่อเด็กชายกลับมาหม้อทองก็หายไปแล้วเขานั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเพ
เพราะความโลภทำให้เขาสูญเสียทุกอย่าง คติสอนใจ เด็กชายได้เรียนรู้ว่า ความโลภทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปโดยไม่รู้ตัว ณลำธารใสกลางป่าเขียวขจี มีเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ชีวิตช่างเรียบง่ายเหลือเกิน ข้าอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว ทันใดนั้น นกอินทรีผู้เฉลียวฉลาดก็บินลงมาจากท้องฟ้า เต่าน้อย เจ้าเคยอยากเห็นโลกจากที่สูงบ้างหรือไม่ ข้าสามารถพาเจ้าบินขึ้นไปเห็นภูเขาและท้องฟ้าได้อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จริงหรือ ข้าไม่เคยบินมาก่อนเลย เต่าหลงเชื่อคำพูดหวานและยอมให้นกอินทรีพาบินขึ้นสู่ท้องฟ้า โอ้ โลกช่างกว้างใหญ่จริงๆ แต่ไม่นานนกอินทรีก็ปล่อยเต่าลงจากฟ้า เดี๋ยวก่อนทำไมเจ้าทำเช่นนี้ คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำพูดเพียงเพราะฟังดูดี หากไม่คิดให้รอบคอบ ริมลำธารใสในป่า มดตัวน้อยกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด ช่วยด้วย ข้ากำลังจะจมน้ำ นกพิราบผู้ใจดีเห็นเข้าจึงรีบช่วยเหลือ จับใบไม้นี้ไว้เร็ว ขอบคุณท่านมาก หากมีโอกาสข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ ช่วยกันในยามลำบากก็พอแล้ว ไม่นานนัก อันตรายก็คืบคลานเข้ามาโดยที่นกพิราบไม่รู้ตัว ในพราน เจ้านกตัวนี้จะเป็นเหยื่อของข้ามดตัวน้อยเห็นเหตุการณ์จึงรีบลงมือทันที ถึงตาข้าแล้ว นกพิราบ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ขอบใจมาก ความเมตตาที่ให้ไปย่อมย้อนกลับมาเสมอ คติสอนใจ ความดีไม่เคยสูญเปล่า แม้การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ วันหนึ่ง จิ้งจอกเจ้าเล่ห์เชิญนกกระสามาทานอาหารที่บ้าน มันยิ้มอย่างเป็นมิตร แต่ในใจแฝงด้วยเล่ห์กล จิ้งจอกนำซุปร้อนๆมาเสิร์ฟในจานแบน มันซดซุปอย่างอร่อย แต่นกกระสากลับทำได้เพียงยืนมอง นกกระสาพยายามใช้จะงอยปากยาวๆ แต่ก็ไม่อาจกินซุปจากจานแบนได้ มันรู้สึกเสียใจ แต่ยังคงนิ่งเงียบ วันต่อมา นกกระสาเชิญจิ้งจอกมาทานอาหารที่บ้านบ้าง จิ้งจอกรับคำเชิญด้วยความมั่นใจ นกกระสาเสิร์ฟซุปในเหยือกคอยาว มันกินได้อย่างสบาย แต่จิ้งจอกกลับไม่อาจแตะต้องซุปนั้นได้เลย จิ้งจอกหน้าแดงด้วยความอับอาย มันเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ตนเคยกระทำกับนกกระสา จิ้งจอกก้มหน้าขอโทษ และเรียนรู้ว่าการเอาเปรียบผู้อื่นย่อมนำกลับมาสู่ตัวเราเอง คติสอนใจ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ เพราะสิ่งที่เราทำต่อผู้อื่นย่อมสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ เช้าวันหนึ่งในป่าอันเงียบสงบ สุนัขจิ้งจอกตัวเล็กเดินหาของกินด้วยหัวใจที่ระแวดระวัง ทันใดนั้น มันก็เห็นสิงโตยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ความกลัวถาโถมเข้ามาจนมันแทบยืนไม่ไหว สุนัขจิ้งจอกรีบวิ่งหนีสุดแรง มันเชื่อว่าสิงโตคือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในป่า แม้เพียงเงาก็ทำให้หัวใจสั่นไหว หลายวันผ่านไป สุนัขจิ้งจอกพบสิงโตอีกครั้ง คราวนี้มันยังกลัวอยู่ แต่เริ่มหยุดมอง และสังเกตว่าสิงโตไม่ได้คิดจะทำร้ายมันเลย เมื่อความคุ้นเคยเพิ่มขึ้น ความกลัวก็ค่อยๆเลือนหาย สุนัขจิ้งจอกรู้ว่าสิ่งที่มันหวาดหวั่นไม่ได้โหดร้ายอย่างที่จินตนาการไว้ คติสอนใจ สุนัขจิ้งจอกได้เรียนรู้ว่า
ความกลัวมักเกิดจากการไม่รู้จัก เมื่อเราเผชิญหน้า ความกลัวนั้นอาจเล็กกว่าที่คิดเสมอ มีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าที่เลี้ยงแกะอยู่บนเนินเขา ทุกวันเขาต้องคอยเฝ้าดูฝูงแกะ ไม่ให้หมาป่ามาทำร้าย แต่วันแล้ววันเล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เด็กชายเริ่มรู้สึกเหงาและเบื่อมาก เด็กชายพูดกับตัวเองเฮ้อไม่มีอะไรสนุกเลย เด็กชายตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วยหมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านพูด จริงเหรอ อยู่ไหน เด็กชายหัวเราะ แค่ล้อเล่นครับ เด็กชายโกหกแบบนี้อีกหลายครั้ง ชาวบ้านเริ่มไม่เชื่อเขาแล้ว ชาวบ้านพูด เด็กคนนี้ชอบโกหก อย่าไปเชื่อเลย เด็กชายร้องไห้ ช่วยด้วยครับ หมาป่ามาแล้ว คราวนี้มาจริง ช่วยผมด้วยนะครับ แต่ไม่มีใครขึ้นมาเลย เพราะเด็กชายโกหกบ่อยครั้ง เมื่อพูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว เด็กชายพูดเบาๆ ผมจะไม่โกหกอีกแล้ว คติสอนใจ คนที่พูดโกหกบ่อย แม้พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ วันหนึ่ง จิ้งจอกตกลงไปในบ่อลึก มันพยายามปีนขึ้นแต่ไม่สำเร็จ ไม่นาน แพะเดินผ่านมาใกล้บ่อ มันมองลงไปและถามด้วยความเป็นห่วง จิ้งจอกแซงพูดอย่างสบายใจ บอกว่าในบ่อนั้นมีน้ำใสและเย็นชื่นใจมาก แพะหลงเชื่อคำพูด จึงกระโดดลงไปในบ่อโดยไม่คิดให้รอบคอบ จิ้งจอกเหยียบหลังแพะแล้วกระโดดออกจากบ่อ ทิ้งแพะไว้ข้างหลัง แพะยืนอยู่ในบ่ออย่างเศร้าใจ และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้น คติสอนใจ จงคิดให้รอบคอบก่อนเชื่อคำพูดของผู้อื่น กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในสระน้ำแห่งหนึ่ง มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ พวกมันใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีใครเป็นเจ้านาย กบตัวหนึ่งพูดว่า พวกเราไม่มีผู้นำเลย ดูไม่เป็นระเบียบ กบอีกตัวพูด น่าจะมีนายมาปกครองพวกเราบ้างนะ เราจะได้ยิ่งใหญ่เหมือนสัตว์อื่น เทพเจ้าจึงส่งนายมาให้กบตู้ม กบร้อง โอ้ยน่ากลัวจัง เมื่อเวลาผ่านไป กบก็รู้ว่าท่อนไม้ไม่ทำอะไรเลย กบหัวเราะ นี่หรอ นายของเรา มันไม่เห็นน่ากลัวเลย กบไม่พอใจ จึงขอนายที่แข็งแกร่งกว่านี้ คราวนี้ เทพเจ้าส่งนกกระสามาแทน กบร้อง ช่วยด้วย มันกินพวกเรา ในที่สุด กบก็เข้าใจว่า การมีนายที่โหดร้าย แย่กว่าการไม่มีนายเสียอีก แต่ก็สายเกินไปแล้ว คติสอนใจ ผู้ที่ไม่พอใจในสิ่งที่มี อาจได้สิ่งที่แย่กว่าเดิม ยามเช้าในป่า กวางตัวหนึ่ง ยืนอยู่อย่างสงบ มันเป็นกวางที่แข็งแรง แต่หัวใจกลับยังไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น กวางเดินมาหยุดที่แม่น้ำใส ผิวน้ำนิ่งราวกับกระจก สะท้อนเขาของมันอย่างงดงาม มันจ้องมองเขานั้นนานกว่าที่เคย หัวใจเผลอล่องลอยไปกับภาพสะท้อน ทันใดนั้น เสียงหอนของหมาป่าดังแว่วมาจากที่ไกลๆ กวางสะดุ้งเงยหน้า หัวใจเต้นแรง แต่ก่อนจะทันตั้งสติ มันก็ออกวิ่งสุดแรง
กวางวิ่งฝ่าป่าอย่างตื่นตระหนก ไม่มองทางไม่หันกลับ ทันใดนั้น เขาอันงดงามที่มันเคยภูมิใจ กลับไปติดอยู่กับกิ่งไม้ต่ำยิ่งดิ้นยิ่งติดแน่น และมันก็ได้เข้าใจว่า สิ่งที่เคยหลงไหล อาจเป็นสิ่งที่นำอันตรายมาให้ ด้วยแรงสุดท้าย กวางดิ้นหลุดจากกิ่งไม้ แล้ววิ่งหายไปในป่าลึก ตั้งแต่นั้นมา มันไม่เคยหลงมองเงาในน้ำอีก เพราะมันรู้แล้วว่า การเอาชีวิตรอดสำคัญกว่าการหลงรักภาพลวงตา คติสอนใจ ผู้ที่หลงมัวเมาในความงามของตน อาจมองไม่เห็นภัยที่อยู่ตรงหน้า ในบ้านไม้หลังเก่าอันเงียบสงบ มีกลุ่มหนูตัวเล็กอาศัยอยู่ร่วมกัน พวกมันใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่า แมวคืออันตรายที่น่ากลัวที่สุด วันหนึ่ง แมวตัวใหญ่ย่องเข้ามาในบ้าน ด้วยสายตาเงียบงันแต่แฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม หนูหลายตัวตกใจและรีบหนีไปซ่อนตัว เมื่อหนูไม่กล้าลงมา แมวจึงคิดอุบาย มันแกล้งนอนนิ่งทำเหมือนตาย หวังให้หนูหลงเชื่อและออกมา หนูตัวหนึ่งแอบมองจากที่สูง มันไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น และพูดขึ้นด้วยเสียงมั่นใจ ต่อให้เจ้าจะดูเหมือนตาย เราก็ไม่เข้าใกล้เจ้า หนูทั้งหลายจึงไม่หลงกล พวกมันเลือกอยู่ห่างจากอันตราย คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคนเจ้าเล่ห์ที่แกล้งทำเป็นดี เช้าวันหนึ่ง ในป่าอันเงียบสงบ ลูกแกะตัวน้อยกำลังก้มดื่มน้ำจากลำธารใส สายลมพัดเบาๆ และแสงแดดอุ่นส่องผ่านใบไม้ ทันใดนั้นเอง หมาป่าตัวหนึ่งก็เดินออกมาจากพุ่มไม้ที่ต้นน้ำ เงาของมันทอดยาวบนผิวน้ำ ลางร้ายเริ่มก่อตัว หมาป่าคำรามเสียงต่ำ เจ้าทำให้น้ำของข้าคุณ ลูกแกะเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ ลูกแกะสั่นเทาแต่พยายามพูดอย่างสุภาพ ข้าไม่อาจทำให้น้ำของท่านขุ่นได้ เพราะท่านอยู่ต้นน้ำ ส่วนข้าอยู่ปลายน้ำ หมาป่าขมวดคิ้ว ถ้าเช่นนั้น พ่อของเจ้าเคยดูหมิ่นข้าเมื่อปีก่อน แม้จะเป็นข้อกล่าวหาที่ไร้เหตุผล ลูกแกะรีบตอบด้วยน้ำเสียงสั่น แต่ข้ายังไม่เกิดเลยในตอนนั้น ทว่าหมาป่ากลับไม่ฟังเหตุผลใดๆ หมาป่าคำรามเสียงดัง พอได้แล้ว มันก้าวเข้าหาลูกแกะอย่างน่ากลัว คติสอนใจ ผู้ที่ตั้งใจจะทำร้าย ต่อให้ความจริงชัดเจนเพียงใด ก็ยังคงหาข้ออ้างเพื่อทำในสิ่งที่ตนต้องการ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินผ่านสวนองุ่น ในวันที่อากาศร้อนและหิวโหย ทันใดนั้น จิ้งจอกก็เห็นพวงองุ่นสีเขียว ดูสดใสและน่ากินมาก จิ้งจอกน้ำลายไหลด้วยความอยาก จิ้งจอกพยายามกระโดดขึ้นไปเก็บองุ่น แต่ไม่ว่าจะพยายามสักกี่ครั้ง ก็ยังเอื้อมไม่ถึง เมื่อพยายามอยู่นาน จิ้งจอกก็เริ่มเหนื่อยและท้อใจ มันนั่งลงและถอนหายใจ จิ้งจอกพูดกับตัวเองว่าองุ่นพวกนั้นคงยังไม่สุกหรอก ฉันไม่อยากกินมันหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเมื่อเราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เราอาจพูดปลอบใจตัวเอง แทนที่จะยอมรับความจริง เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวนาเดินตรวจไร่ท่ามกลางสายลมเย็น หิมะบางๆปกคลุมพื้นดิน เงียบสงบและหนาวเหน็บ เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนนิ่ง แข็งทื่อเพราะความหนาว ชาวนามองมันด้วยความสงสาร ด้วยความสงสาร ชาวนาอุ้มงูแนบอก หวังให้ความอบอุ่นช่วยชีวิตมันไว้ เมื่อได้รับความอบอุ่น
งูก็ค่อยๆฟื้น ดวงตาของมันกลับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณดุร้าย ทันใดนั้น งูก็ฉกชาวนาอย่างรวดเร็ว ความเมตตาถูกตอบแทนด้วยพิษร้าย ชาวนาล้มลงด้วยความเจ็บปวด และตระหนักว่าไม่ใช่ทุกชีวิตที่ควรได้รับความเมตตา คติสอนใจ อย่าใช้ความเมตตาโดยขาดปัญญา